คุยกับสาวได้แค่3วันนะครับนัดเจอกันที่ชลบุรีสุดท้ายโดนเทหน้าชาเพราะคำพูดคำเดียวครับพลทหารเรือหนุ่มวัย23ปีแล้วว่าคุยกับสาวสวยใน IG ได้เพียงแค่3วันนะครับจากนั้นฝ่ายหญิงได้ชวนมาหาที่ชลบุรีนะครับบอกว่าจะออกค่ารถให้ทหารหนุ่มก็ดีใจนะครับรีบบึงมาหาทันทีด้วยความรักครับแต่เมื่อเจอกันแล้วสาวชวนไปเที่ยวต่อครับแต่พลทหารบอกตรงๆไปเลยนะครับว่าพี่ไม่มีเงินนะมีแต่ตัวกับหัวใจเท่านั้นแหละครับสาวบอกว่างั้นเดี๋ยวขอตัวไปกดเงินก่อนแล้วบิดมอเตอร์ไซค์หนีหายยาวไปเลยครับทิ้งให้รอจนรุ่งสางเลยครับเพราะดีนะครับที่ชาวบ้านได้ช่วยกันออกค่ารถกลับค่ายที่กรุงเทพให้สาวๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับไม่มีเงินแต่มีใจมันผิดตรงไหนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ